คุณจะจ่ายเงินเท่าไหร่ให้กับดอกทิวลิป1 ช่อ$2-3$100หรือ1,000,000,000ดีคงไม่ขนาดนั้นใช่ไหมแล้วคุณจะจ่ายเงินซื้อบ้านหลังนี้เท่าไหร่ดีแล้วกรรมสิทธิ์การเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของเว็บไซต์ที่ขายของใช้สัตว์เลี้ยงแหละในช่วงเวลาที่แตกต่างกันดอกทิวลิปอสังหาริมทรัพย์และหุ้นของ pets.com ก็ต่างถูกขายในราคาที่สูงกว่ามูลค่าของตัวมันเองโดยในแต่ละอย่างที่ยกมาราคาของมันจะสูงขึ้นแล้วก็ดิ่งลงอย่างกระทันหันนักเศรษฐศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฟองสบู่แล้วจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฟองสบู่กันแน่เรามาเริ่มกันที่ดอกทิวลิปเพื่อที่จะทำให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นกันก่อนดีกว่าในช่วงศตวรรษที่17เป็นช่วงยุคทองของชาวดัตช์ภายในช่วงปี1630อัมสเตอร์ดัมนั้นเป็นท่าเรือและศูนย์กลางการค้าที่สำคัญเรือดัตช์นำเข้าเครื่องเทศจำนวนมากมาจากเอเชียเพื่อนำมาสร้างกำไรในยุโรปทำให้อัมสเตอร์ดัมนั้นเต็มไปด้วยพ่อค้าและนักธุรกิจที่ร่ำรวยและมากฝีมือที่แสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งของพวกเขาโดยการอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่รายล้อมไปด้วยสวนดอกไม้และมีดอกไม้ประเภทหนึ่งที่เป็นที่ต้องการมากเป็นพิเศษนั่นก็คือดอกทิวลิปดอกทิวลิปเป็นดอกไม้ที่เรือสินค้าจากตะวันออกนำเข้ามายังยุโรปด้วยเหตุนี้มันจึงถูกมองว่าเป็นดอกไม้ล้ำค่าจากต่างแดนที่ปลูกได้ยากเพราะการปลูกดอกทิวลิปให้บานสักดอกนั้นอาจจะต้องใช้เวลาหลายปีในช่วงปี1630ก็ได้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสที่ทำให้ทิวลิปเปลี่ยนสีโดยเลือดลายหลากสีสันที่ดูคล้ายเปลวเพลิงนั้นทำให้กลีบของดอกทิวลิปนั้นมีความงดงามยิ่งกว่าเดิมดอกทิวลิปลักษณะนี้หายากยิ่งกว่าดอกทิวลิปธรรมดาเสียอีกซึ่งก็ทำให้ราคาของดอกไม้เหล่านี้เพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกับความนิยมที่มีต่อดอกทิวลิปแล้วต่อจากนั้นมาไม่นานดอกทิวลิปก็ได้กลายเป็นดอกไม้ยอดนิยมสำหรับคนทั้งประเทศและกระแสคลั่งไคล้ดอกทิวลิปก็ได้ถือกำเนิดขึ้นกระแสคลั่งไคล้เหล่านี้มันเกิดขึ้นเมื่อราคามีการเพิ่มขึ้นรวมกับความยินดีที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้ออะไรบางอย่างที่มีมูลค่าที่แท้จริงต่ำกว่านั้นมากตัวอย่างล่าสุดก็คือกระแสคลั่งไคล้ .com ในช่วงปี1990หุ้นสำหรับเว็บไซต์ต่างๆที่ดูแปลกใหม่น่าตื่นเต้นเหล่านี้ก็เป็นเหมือนกับดอกทิวลิปในช่วงศตวรรษที่17ที่ใครๆก็ต่างอยากได้มาเก็บไว้บ้างยิ่งมีคนอยากได้ดอกทิวลิปมากเท่าไหร่ราคาดอกทิวลิปก็จะยิ่งสูงขึ้นมากเท่านั้นจนทำให้ณจุดหนึ่งดอกทิวลิปเพียงดอกเดียวนั้นขายได้ในราคาที่มากกว่า10เท่าของค่าแรงทั้งปีของช่างฝีมือผู้มีความสามารถในตลาดหุ้นราคาของหุ้นนั้นอิงจากอุปสงค์และอุปทานของเหล่านักลงทุนราคาหุ้นนั้นมักจะสูงขึ้นเมื่อบริษัทผู้มีแนวโน้มที่จะมีรายได้มากขึ้นในอนาคตซึ่งนักลงทุนก็อาจซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นส่งผลให้ราคาของหุ้นเพิ่มยิ่งไปกว่าเดิมจากอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นซึ่งก็อาจส่งผลให้เกิดเป็นวงจรการป้อนกลับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่นักลงทุนจะติดลมแล้วก็ทำให้ราคาหุ้นนั้นสูงขึ้นกว่ามูลค่าที่แท้จริงแล้วก็เกิดฟองสบู่ในที่สุดสิ่งที่จะหยุดยั้งกระแสคลั่งไคล้นี้และทำให้ฟองสบู่แตกได้ก็คือการตระหนักรู้ร่วมกันว่าราคาของหุ้นหรือดอกทิวลิปนั้นมันสูงกว่าที่มันควรจะเป็นมากและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกระแสคลั่งไคล้ในทั้งสองกรณีเมื่อจู่ๆอุปสงค์ก็ได้จบลงราคาก็จะถูกกดลงต่ำเตี้ยเรี่ยดินแล้วก็โผล่ฟองสบู่แตกจากนั้นตลาดก็จะล่มนักวิชาการสมัยใหม่ได้มีการตั้งคำถามถึงผลกระทบที่แท้จริงจากกระแสคลั่งไคล้ดอกทิวลิปในเนเธอร์แลนด์บางคนให้ความเห็นว่าบางทีมันอาจไม่ได้เกิดเป็นฟองสบู่ได้ซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นกระแสคลั่งไคล้ดอกทิวลิปก็ยังเป็นตัวอย่างประกอบการอธิบายถึงหลักการที่ทำงานอยู่เบื้องหลังในการเกิดฟองสบู่และช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับตัวอย่างเช่นฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ในช่วงปลาย 2000 ได้อย่างมีประสิทธิภาพเศรษฐกิจนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปทั้งในช่วงที่เป็นกระแสและในช่วงซบเซาเพราะอย่างนั้นในขณะที่เรากำลังรอให้เกิดกระแสคลั่งไคล้และปรากฏการณ์ฟองสบู่แตกครั้งถัดไปคุณก็ซื้อดอกทิวลิปเป็นของขวัญให้ตัวเองสักช่อสิอย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องขายไตเพื่อซื้อมันเหมือนในอดีตพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อกันหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ